สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะวันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมากๆสำหรับนักวิทยุสมัครเล่นโดยเฉพาะคนที่ชอบความท้าทายเรื่องการติดต่อสื่อสารระยะไกลมากๆในย่านความถี่ VHF ค่ะซึ่งปกติเนี่ยสัญญาณมันจะไปได้แค่ระยะสายตามองเห็นเท่านั้นเองแต่ว่าบางทีมันก็เหมือนมีทางลัดมหัศจรรย์เกิดขึ้นบนท้องฟ้าทำให้เราติดต่อได้ไกลมากๆเลยครับปรากฏการณ์ที่ว่านี่ก็คือ sporadic E หรือ ES ที่เราเรียกกันสั้นใช่ค่ะที่ทำให้ย่าน6เมตรหรือ50เมกะเฮิรตซ์ได้ฉายาว่า The Magic Band ไปเลยเพราะอยู่ดีๆก็อาจจะคุยกับคนอยู่ไกลเป็นพันกิโลได้ ๆ ถูกต้องครับ วันนี้เราเลยจะมาค่อยๆ แกะข้อมูลจากเอกสารวิเคราะห์เกี่ยวกับ ES กันว่าจริงๆ มันคืออะไรกันแน่ เกิดขึ้นได้ยังไง และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ข้อมูลเชิงลึกสำหรับนักวิทยุสมัครเล่นในบ้านเรานี่แหละครับ คือ HS operators เนี่ยจะใช้ประโยชน์จากมันได้ยังไงบ้าง โดยเฉพาะข้อมูลที่วัดได้จริงในประเทศไทยเลย ชัดเจนเลยค่ะงั้นเป้าหมายวันนี้ของเราก็คือทำความเข้าใจเจ้า SE เนี่ยให้ลึกซึ้งขึ้น โดยเฉพาะในมุมที่เกี่ยวกับประเทศไทยโดยตรง เพื่อให้นักวิทยุ HS อย่างเราไม่พลาดโอกาสทองในการทำ DX บนย่าน VHF นะคะงั้นขอเริ่มปูพื้นฐานนิดนึงก่อนนะคะปกติชั้นบรรยากาศโลกเราเนี่ยมันจะมีชั้นไอโอโนสเฟียร์อยู่ข้างบนที่ช่วยสะท้อนคลื่นวิทยุกลับมาครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เราใช้กันสำหรับการติดต่อไกลๆมักจะเป็นชั้น F ซึ่งอยู่สูงขึ้นไปอีก ใช่ครับ ชั้น F เนี่ยอยู่สูงกว่า แต่ชั้น E ที่อยู่ต่ำลงมาหน่อยประมาณสัก95ถึง150กิโลเมตรปกติแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยจะสะท้อนคลื่น VHF ความถี่สูงๆกลับลงมาหรอกครับ แต่เจ้า sporadic E นี่แหละ มันคือข้อยกเว้นเลย มันคือการเกิดแบบว่าก้อนเมฆหรือกลุ่มไอออนที่มีความหนาแน่นสูงมากๆผิดปกติในชั้น E เพราะมันหนาแน่นพอ มันก็เลยทำหน้าที่เหมือนกระจกเงาสะท้อนสัญญาณ VHF ลงมาถึงพื้นโลกได้ชั่วคราว อ๋อเป็นเหมือนกระจกชั่วคราว ครับและชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะว่า sporadic คือมันเกิดแบบไม่แน่นอน เอาแน่เอานอนไม่ได้ อาจจะอยู่แป๊บเดียวไม่กี่นาที หรือบางทีก็เป็นชั่วโมงเลย แล้วก็เกิดเป็นหย่อมๆ ไม่ได้ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่อะไรมากนัก แต่ถึงอย่างนั้นนะ มันก็พอจะมีรูปแบบตามฤดูกาลแล้วก็ช่วงเวลาของวัน ที่เราพอจะสังเกตได้อยู่บ้าง โดยเฉพาะช่วงใกล้ๆวันที่กลางวันยาวที่สุด หรือสั้นที่สุด หรือที่เรียกว่าอายัน solstice นั่นแหละครับ อืมความไม่แน่นอนแต่ก็น่าตื่นเต้นเนี่ยแหละมั้งคะที่ทำให้การไล่ล่าสัญญาณ S มาทั้งท้าทายแล้วก็น่าสนุกแล้วไอ้เจ้ากลุ่มเมฆไอออนที่ว่าหนาแน่นมากๆนี่มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะมันมีกลไกอะไรเบื้องหลังครับสำหรับลัติจูดกลางๆถึงต่ำอย่างบ้านเรา ประเทศไทยเนี่ยอยู่ประมาณ 18 องศาเหนือ ทฤษฎีหลักที่ใช้อธิบายการเกิด S ก็คือ ทฤษฎีลมเฉือนหรือ wind shear theory ครับลมเฉือนใช่ครับพูดง่ายๆก็คือ ลมในบรรยากาศชั้นบนมากๆ ที่ระดับความสูงต่างกันแค่นิดเดียวเนี่ยมันเกิดพัดไปคนละทิศละทาง หรือความเร็วต่างกันมากๆ ปรากฏการณ์ลมเฉือนแบบนี้ เมื่อมันทำปฏิกิริยากับสนามแม่เหล็กของโลกเรา มันจะเหมือนกับบีบอัดพวกไอออนโลหะนะครับ ไอออนโลหะมาจากไหนคะเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันมาจากฝุ่นของอุกกาบาตเล็กๆที่เข้ามาในบรรยากาศโลกเรา แล้วก็เผาไหม้ไป เหลือเป็นไอออนโลหะลอยอยู่ ลมเฉือนกับสนานแม่เหล็กโลกก็จะบีบไอออนพวกนี้ให้มารวมตัวกันแน่นๆ กลายเป็นชั้นบางๆ อาจจะหนาแค่ไม่กี่กิโลเมตร แต่กว้างเป็น100กิโลเมตรก็ได้ ที่ความสูงประมาณ105กิโลเมตร พอชั้นไอออนโลหะนี้มันหนาแน่นพอ มันก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนกระจกสะท้อนคลื่น VHF ได้ดีเยี่ยมเลยครับ แม้จะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ก็ตาม โหฟังดูน่าทึ่งมากเลยค่ะเชื่อมโยงไปถึงฝุ่นอุกกาบาตด้วยแบบนี้แสดงว่าไอ้ก้อนเมฆ ES นี่มันก็ไม่ได้อยู่นิ่งๆกับที่สิคะ ถูกต้องครับ กลุ่มเมฆอีสเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้ด้วย ความเร็วก็ประมาณ 50 ถึง 200 เมตรต่อวินาที ส่วนใหญ่แล้วทิศทางการเคลื่อนที่มักจะเป็นแนวตะวันออกตะวันตก หรือตะวันตกตะวันออก นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งครับ ที่ทำไมเวลาเราติดต่อ DX ผ่าน East เนี่ยสัญญาณมันถึงแบบว่าวูบวาบเดี๋ยวแรงเดี๋ยวหายหรือวันทีทิศทางที่ดีที่สุดก็เปลี่ยนไปได้ค่อนข้างเร็ว พอจะเห็นภาพตามแล้วค่ะ ทีนี้ประเด็นสำคัญเลย เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆว่าอีสเนี่ยมันเกิดบ่อยช่วงหน้าร้อนของซีกโลกเหนือ อย่างเช่นมิถุนายนถึงสิงหาคม แล้วสำหรับประเทศไทยเราโดยเฉพาะเลย มีข้อมูลอะไรที่มันชี้ชัดหรือเจาะจงกว่านั้นไหมคะ ว่าช่วงไหนเวลาไหนคือดีที่สุดสำหรับเรา มีครับ
และนี่เป็นข้อมูลที่น่าสนใจและสำคัญมากๆเลยนะ คือมันมาจากงานวิจัยที่ใช้ข้อมูลโดยตรง จากสถานีตรวจวัดชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์หรือไอโอโนซอนที่จังหวัดเชียงใหม่เลยลัติจูด 18.76 องศาเหนือ เขาเก็บข้อมูลค่า FOS ซึ่งก็คือค่าความถี่สูงสุดที่คลื่นวิทยุที่ยิงขึ้นไปตรงๆเนี่ยจะสะท้อนกลับลงมาจากชั้น ES ผลการวิเคราะห์ข้อมูลระยะยาวเผยให้เห็นรูปแบบที่ชัดเจนมากสำหรับประเทศไทยครับ ยังไงคะ ข้อแรกคือจุดสูงสุดรายเดือนครับ ที่เชียงใหม่เนี่ยพบว่า ES เกิดถี่ที่สุดเลยในเดือนมิถุนายน มิถุนายน ใช่ครับ เดือนมิถุนายนโอกาสเกิด ES สูงถึง 75% เลยทีเดียว เรียกว่าเป็นเดือนทองของจริงสำหรับการทำ VSFDX ผ่าน ES ในบ้านเราเลย โห 75%นี่สูงมากเลยนะคะ สูงมากครับ และข้อ 2 อันนี้สำคัญมากๆ คือจุดสูงสุดรายวัน ข้อมูลจากเชียงใหม่ชี้ชัดเลยครับว่าช่วงเวลาที่ ES เกิดรุนแรง หรือมีค่า FOS สูงๆเนี่ยเกิดบ่อยที่สุดไม่ใช่ตอนเที่ยงวัน อย่างที่หลายคนอาจจะเข้าใจกัน อ้าว ไม่ใช่ตอนเที่ยง ไม่ใช่ครับ แต่เป็นช่วงพระอาทิตย์ตกดินครับ ประมาณ 6 โมงเย็นหรือ 6 โมงเย็นตามเวลาท้องถิ่น 6 โมงเย็น ใช่ครับ ช่วงเวลานี้คิดเป็นสัดส่วนสูงถึง 32% ของการเกิดเอสเปสที่มีความรุนแรงทั้งหมดเลยทีเดียว โอ้โห อันนี้แบบว่าพลิกความเข้าใจเดิมเลยนะคะ แสดงว่าคำแนะนำทั่วไปที่อาจจะบอกให้เฝ้าฟัง S-Script ช่วงกลางวัน อาจจะไม่ใช่ช่วงที่ดีที่สุดสำหรับนักวิทยุ S-Script ในไทย ต้องเปลี่ยนมาโฟกัสช่วงเย็นๆถึงหัวค่ำแทนเลยสิคะเนี่ย ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ดูเหมือนว่าช่วงพระอาทิตย์ตกดินนี่แหละ คือ prime time หรือช่วงเวลาสำคัญที่สุดของ ES ในบ้านเรา เหตุผลที่เป็นไปได้ก็อาจจะมีหลายอย่างประกอบกัน 1. คือกลไกเรื่องลมเฉือนที่ว่ามันอาจจะยังทำงานได้ดีในช่วงปลายวัน 2. คือพอเข้าใกล้ช่วงรอยต่อระหว่างกลางวันกับกลางคืน หรือที่เรียกว่า terminator หรือ gray line เนี่ยชั้น D ที่อยู่ต่ำกว่าชั้น E ลงไป ซึ่งปกติมันจะทำหน้าที่ดูดกลืนสัญญาณวิทยุความถี่ต่ำๆถึง VHF บางส่วน จะเริ่มมีความเข้มข้นลดลงหรือหายไปพอตัวดูดกลืนสัญญาณมันอ่อนกำลังลง สัญญาณ ES ที่สะท้อนลงมาจากชั้น E ก็เลยลงมาถึงพื้นโลกได้ด้วยความแรงสูงสุดในช่วงเวลานี้พอดีครับ อธิบายได้ชัดเจนมากเลยค่ะ เข้าใจแล้วนี่คือข้อมูลเชิงลึกที่แบบว่านำไปปรับใช้ได้จริงเลย งั้นขอสรุปสั้นๆอีกทีนะคะสำหรับนักวิทยุ HS บ้านเรา เดือนพีคสุดๆ คือมิถุนายน โอกาสเกิดสูงถึง 75%เวลาพีคสุดๆ คือช่วงพระอาทิตย์ตกดินประมาณ 18.00 น เวลาท้องถิ่นโอกาสเกิดสูงสุด 32%เพราะฉะนั้นควรเน้นเฝ้าฟังตั้งแต่บ่ายแก่ๆไปจนถึงหัวค่ำเลย เวลาพีคสุดๆ คือช่วงพระอาทิตย์ตกดินประมาณ 18 จุดระยะทางที่คาดหวังได้ จากการสะท้อนครั้งเดียวหรือ Single Hop ก็คือประมาณ 800 ถึง 2,200 กิโลเมตร ใช่ครับครอบคลุมเพื่อนบ้านเราได้เยอะเลย ทีนี้พอเรารู้ช่วงเวลาสำคัญแบบนี้แล้ว มันส่งผลต่อโอกาสในการเล่น DX ในย่านความถี่ที่เรานิยมกัน อย่าง 6 เมตรกับ 2 เมตรต่างกันยังไงบ้างคะ ต่างกันพอสมควรเลยครับ เริ่มที่ย่าน 6 เมตร หรือ 50 เมกะเฮิรตซ์ก่อน ย่านนี้ถือเป็นพระเอกของ ES เลยครับ ได้รับประโยชน์บ่อยที่สุด และค่อนข้างน่าเชื่อถือกว่าในช่วงฤดูของมัน คือมิถุนายน กรกฎาคมเนี่ย สัญญาณ ES อาจจะเปิดนานเป็นชั่วโมงเลยก็ได้ และอาจจะเกิดต่อเนื่องกันหลายวัน ที่สำคัญคือสัญญาณมักจะแรงมากๆครับ ระดับ plus 10 หรือ plus 20 dB เหนือ S9 นี่เป็นเรื่องที่เจอได้บ่อยๆเลย แรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ ครับผมทำให้เราสามารถใช้โหมดการติดต่อได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น CW SSB หรือโหมดดิจิตอลยอดนิยมอย่าง FT8 ก็ตามสำหรับการทำ DX ระยะ 1,500 ถึง 2,200 กิโลเมตรได้สบายๆ เหมือนเล่นย่าน HF เลยครับ แล้วย่าน 2 เมตร หรือ 144 เมกะเฮิรตซ์ล่ะคะ อันนี้จะท้าทายขึ้นไปอีกเยอะเลยครับ การเปิดของ ES ในย่าน 2 เมตรเนี่ยเกิดน้อยกว่าย่าน 6 เมตรมากๆ อาจจะน้อยกว่าเป็น 10 เท่าเลยก็ได้ และที่สำคัญคือช่วงเวลาที่มันเปิดหรือช่องเปิด Opening เนี่ยมันสั้นมากๆจริงๆครับ อาจจะแค่ไม่กี่วินาทีหรืออย่างมากก็ไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง สั้นขนาดนั้นเลยเหรอคะ ครับ แต่ถ้าทำสำเร็จติดต่อได้นี่คือสุดยอดมากๆเลยนะ เพราะมีบันทึกการติดต่อที่ไกลเกินขีดจำกัดทางทฤษฎีของการสะท้อนครั้งเดียว Single Hop ที่ประมาณ 2,200 กิโลเมตรไปถึง 2,900 กิโลเมตรหรืออาจจะไกลกว่านั้นด้วยซ้ำในย่าน 2 เมตร โห ไปได้ไกลขนาดนั้นเลย มันมีกลไกพิเศษอะไรหรือเปล่าคะ
นักวิทยาศาสตร์ก็ยังศึกษากันอยู่ครับแต่มีทฤษฎีที่เป็นไปได้เช่นบางทีกลุ่มเมฆ ES บางกลุ่มมันอาจจะไม่ได้วางตัวขนานกับพื้นโลกเป๊ะๆแต่อาจจะมีการเอียง tilted e-clouds ทำมุมกับพื้นโลกการเอียงนี่แหละอาจจะทำให้มุมสะท้อนมันเปลี่ยนไปส่งผลให้สัญญาณไปได้ไกลขึ้นหรืออีกความเป็นไปได้หนึ่งที่ยากมากๆแต่ก็เป็นไปได้คือการเกิดสะท้อน2ครั้งหรือ double hop ESสะท้อน2 ครั้ง ครับคือสะท้อนจาก ES ครั้งแรกลงมาที่พื้นโลกแล้วสะท้อนจากพื้นโลกกลับขึ้นไปสะท้อน ES อีกกลุ่มหนึ่งแล้วค่อยลงมาที่สถานีปลายทางแบบนี้ระยะทางก็อาจจะไปได้ถึง 4,000 กิโลเมตรขึ้นไปเลยแต่โอกาสเกิดน้อยมากๆครับการที่ช่องเปิดมันสั้นมากๆบน2 เมตรแบบนี้แสดงว่าเทคนิคการติดต่อก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเยอะเลยใช่ไหมคะแน่นอนครับด้วยความที่ช่องเปิดมันสั้นมากแล้วสัญญาณก็อาจจะไม่ได้แรงเหมือน6 เมตรการใช้โหมดดิจิทัลที่ถูกออกแบบมาให้ทำงานได้เร็วมากๆและไวต่อสัญญาณอ่อนๆอย่างเช่น FT8 หรือ FT4 เนี่ยแทบจะกลายเป็นสิ่งจำเป็นเลยครับสำหรับการล่า DX บน2 เมตรผ่าน ES เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลยืนยันการติดต่อหรือ QSO ได้สำเร็จทันก่อนที่ช่องเปิดนั้นจะปิดตัวลงไปนะครับเข้าใจเลยค่ะ ต้องเร็วและไวมากๆแล้วเหมือนจะมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นอีกใช่ไหมคะที่เกี่ยวกับตำแหน่งที่ตั้งของประเทศไทยเราโดยเฉพาะเลยใช่แล้วครับอันนี้เป็นโบนัสพิเศษสำหรับโซนบ้านเราเลยคือโอกาสในการเกิดการเชื่อมต่อกันระหว่าง sporadic E กับ TEP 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 ย่อมาจาก Trans-Equatorial Propagation ครับหรือการแพร่กระจายเคลื่อนข้ามเส้นศูนย์สูตรแม่เหล็กโลกเนื่องจากประเทศไทยเราอยู่ในเขตร้อนชื้นใกล้กับเส้นศูนย์สูตรแม่เหล็กโลกมันมีความเป็นไปได้ที่สัญญาณ VHF ที่สะท้อนจาก ES ลงมาครั้งแรกซึ่งไปได้ไกลสุดราวๆ 2,200 กิโลเมตรอาจจะไปตกในบริเวณแถวๆเส้นศูนย์สูตรแม่เหล็กพอดีแล้วสัญญาณนั้นแทนที่จะสะท้อนพื้นโลกกลับขึ้นไปมันอาจจะเกาะหรือถูกนำพาเข้าไปในท่อพลาสมาดักต์ที่เรียงตัวตามแนวสนามแม่เหล็กโลกเหนือเส้นศูนย์สูตรหรือที่เรียกว่า TEP นี่แหละครับซึ่ง TEP เนี่ยมันอาศัยชั้นบรรยากาศ F2 ที่สูงกว่าพาคลื่นวิทยุข้ามเส้นศูนย์สูตรไปยังอีกซีกโลกหนึ่งได้เลยครับโอ้โหฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยค่ะหมายความว่ามีโอกาสที่เราจะติดต่อข้ามทวีปอย่างเช่นไปแอฟริกาหรืออาจจะไปถึงอเมริกาใต้ด้วยสัญญาณ VHF จากประเทศไทยผ่านการผสมผสานกลไก ES กับ TEP แบบนี้ได้เลยเหรอคะเป็นไปได้ครับแล้วก็มีบันทึกการติดต่อลักษณะนี้เกิดขึ้นจริงแล้วด้วยนะครับมันคือโอกาส DX ที่แบบว่าพิเศษสุดๆสำหรับตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของเราเลยทีเดียวสุดยอดเลยค่ะฟังแล้วไฟลุกเลยอยากลองมากๆทีนี้ในทางปฏิบัติจริงๆบ้างค่ะเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างทั้งเรื่องอุปกรณ์แล้วก็วิธีการเฝ้าฟังเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสทองแบบนี้ไปครับเริ่มที่อุปกรณ์ก่อนเลยนะครับสิ่งสำคัญมากๆก็คือเรื่องของสายอากาศควรจะเป็นสายอากาศแบบทิศทางหรือยากิที่มีอัตราขยายสูงหน่อยก็ดีและที่สำคัญไม่แพ้กันคือต้องสามารถหมุนปรับทิศทางได้อย่างรวดเร็วเพราะอย่างที่บอกสัญญาณ S มันอาจจะมาจากทิศทางที่เราไม่คาดคิดแล้วก็อาจจะเปลี่ยนทิศทางได้เร็วด้วยต้องหมุนเร็วใช่ครับส่วนเรื่องกำลังส่งจริงๆแล้วสัญญาณ S ที่แรงๆเนี่ยกำลังส่งต่ำๆแค่ไม่กี่วัตต์ก็สามารถทำ DX ได้สบายๆเลยนะแต่ถ้าเรามีกำลังส่งที่สูงขึ้นแน่นอนว่าต้องอยู่ในขอบเขตที่ได้รับอนุญาตนะครับมันก็จะช่วยให้เราเรียก CQ หรือส่งสัญญาณเรียกหารได้ง่ายขึ้นหรือช่วยให้สัญญาณเราทะลุช่วงที่สัญญาณจาง QSB ไปได้ดีกว่าครับเข้าใจค่ะแล้วเรื่องการเฝ้าฟังล่ะคะเราจะรู้ได้ยังไงว่า S กำลังจะมาหรือกำลังเปิดอยู่มีเทคนิคอะไรแนะนำไหมคะการตรวจสอบเชิงรุกหรือ proactive monitoring นี่สำคัญมากๆครับทำได้หลายวิธีอย่างแรกเลยก็คือเฝ้าฟังย่าน6 เมตรโดยตรงต้องหมั่นฟังความถี่เรียกขาหลักๆเช่น 50.110 เมกะเฮิรตซ์สำหรับ FSB หรือ 50.313 เมกะเฮิรตซ์สำหรับ FT8 ตลอดช่วงฤดูกาลของมันคือมิถุนายนกรกฎาคมโดยเฉพาะช่วงเย็นๆถึงค่ำตามข้อมูลที่เราคุยกันไปต้องขยันฟังช่วงนั้นครับผมและเทคนิคที่2ที่มีประโยชน์มากๆเลยคือการใช้ proxy monitoring หรือการเฝ้าฟังสัญญาณตัวแทน
สัญญาณตัวแทน ใช่ครับ คือให้เราลองเปิดวิทยุ FM ย่าน 88 ถึง 108 เมกะเฮิรตซ์ฟังดู หรือถ้าใครยังมีทีวีที่รับช่อง VHF แบบอนาล็อกเอาเก่าได้ ลองเปิดดูครับ หากอยู่ดีๆ เราได้ยินสถานีวิทยุ FM จากจังหวัดไกลๆ หรือจากประเทศเพื่อนบ้านที่ปกติเราไม่เคยรับได้เลย หรือเห็นภาพทีวีลางๆ ซ่อนๆ มาจากที่ไกลๆ นั่นแหละครับ คือสัญญาณเตือนชั้นดี อ๋อ มันแปลว่าค่า EUF หรือ Maximum Usable Frequency ของ Sporadic E ในตอนนั้นมันได้พุ่งสูงเกิน 100 เมกะเฮิรตซ์แล้ว ซึ่งสูงกว่าย่าน 6 เมตร 50 เมกะเฮิรตซ์ตั้งเยอะ นั่นหมายความว่าย่าน 6 เมตรเปิดแน่นอน 100% และมีความเป็นไปได้สูงมากว่า มันอาจจะสูงพอที่จะทำให้ย่าน 2 เมตร 144 เมกะเฮิรตซ์เปิดตามมาด้วย อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นเทคนิคที่ฉลาดมาก คือถ้าความถี่สูงอย่าง FM ยังเปิดได้ แสดงว่าความถี่ต่ำกว่าอย่าง 6 เมตรเปิดแน่ๆ และ 2 เมตรก็มีลุ้นสูง ถูกต้องครับ มันช่วยให้เรารู้ตัวล่วงหน้า แล้วก็เตรียมพร้อมได้ทันทีเลย เป็นเทคนิคง่ายๆ แต่มีประโยชน์มากครับ ดีเลยค่ะ ต้องลองเอาไปใช้ดู ใช่ครับ ส่วนโหมดปฏิบัติการก็อย่างที่คุยกันไปแล้วสำหรับ 144 เมกะเฮิรตซ์นี่ เน้น FT8 หรือ FT4 เลย เพราะต้องการความเร็วและความไวสูง ส่วน 50 เมกะเฮิรตซ์ช่องเปิดมักจะนานกว่า ก็ใช้ได้ทั้ง SSB CW หรือ FT8 แล้วแต่ความชอบหรือสถานการณ์ตอนนั้นเลยครับ แล้วนอกจากการเฝ้าฟังด้วยตัวเองแล้ว มีเครื่องมืออื่นๆ อีกไหมคะ ที่พอจะช่วยในการพยากรณ์หรือติดตามสถานการณ์แบบสดๆ ได้บ้าง ก็พอมีครับที่ช่วยได้บ้างหนึ่งคือข้อมูลจาก Ionoson FOES plots ถ้าเราสามารถเข้าถึงข้อมูลค่า FOES แบบใกล้เคียง real time ได้ อย่างเช่นจากเว็บไซต์ของ NOOANCEI ที่เขารวบรวมข้อมูลจากสถานีทั่วโลก การดูค่า FOES เนี่ยจะช่วยได้มาก ถ้าค่านี้มันสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันเข้าใกล้ 25-30 เมกะเฮิรตซ์ มันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆว่า คลื่นที่เราส่งแบบเฉียงๆออกไปเพื่อทำ DX เนี่ย มีโอกาสสูงที่จะสะท้อนกลับมาได้ในย่าน 50 เมกะเฮิรตซ์ หรืออาจจะสูงกว่านั้น ถ้าข้อมูลจากสถานีในไทยโดยตรงยังหาดูแบบเรียลไทม์ยาก อาจจะลองดูข้อมูลจากสถานีใกล้เคียง อย่างเช่นที่โอกินาวาประเทศญี่ปุ่น หรือที่มะนิลาฟิลิปปินส์ แล้วก็ลองประเมินทิศทางการเคลื่อนที่ของเมฆ ES ที่ส่วนใหญ่มักจะเคลื่อนจากตะวันออกไปตะวันตก ก็อาจจะพอคาดการณ์ล่วงหน้าได้บ้างนิดหน่อยครับ อืม ก็ยังดีกว่าไม่รู้อะไรเลยนะคะ ครับผม 2 คือพวกแผนที่ MUF และ DX Clusters มีเว็บไซต์อย่าง prop.kc2g.com ที่เขาแสดงแผนที่ MUF แบบสดๆเลย ช่วยให้เราเห็นภาพรวมว่า เส้นทางระหว่างจุดไหนกับจุดไหนบนโลกมีโอกาสที่ความถี่สูงสุดที่ใช้ได้ MUF มันสูงพอสำหรับย่าน VHF หรือเปล่า ส่วนพวก DX Cluster อย่างเว็บ DX Maps หรือเว็บอื่นๆที่รายงานผลการติดต่อ VHF DX แบบ Real Time อันนี้ก็สำคัญมากเพราะมันคือข้อมูลจริงๆจากเพื่อนนักวิทยุสมัครเล่นที่เขากำลังติดต่อกันอยู่ณขณะนั้นทำให้เรารู้ได้ทันทีเลยว่า ES กำลังเปิดที่ไหนบ้าง เส้นทางไหนกำลังติดต่อกันได้และไปได้ไกลแค่ไหน ซึ่งปกติขอบเขตการสะท้อนครั้งเดียวก็จะอยู่ราวๆ 2,400 กิโลเมตรหรือ 1,500 ไมล์ครับ ข้อมูลครบถ้วนและนำไปใช้ได้จริงมากๆเลยค่ะวันนี้ สรุปสั้นๆอีกทีนะคะสำหรับนักวิทยุ HS ในประเทศไทยเรา ปรากฏการณ์ Sporadic E เนี่ยหลักๆเกิดจากกลไกหมวนเฉือน เดือนที่พีคที่สุดคือมิถุนายน และเวลาที่สำคัญที่สุดคือช่วงพระอาทิตย์ตกดินประมาณ 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นตามข้อมูลที่วัดได้จริงจากสถานีที่เชียงใหม่เลยค่ะ ใช่ครับ ดังนั้นคำแนะนำที่สำคัญที่สุดคือ เน้นกิจกรรมการเฝ้าฟังและทดลองติดต่อ ในช่วงบ่ายแก่ๆถึงหัวค่ำคืออาจจะเริ่มตั้งแต่สัก 5 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งหรือ 2 ทุ่มในช่วงเดือนมิถุนายนและกรกฎาคม เตรียมสายอากาศให้พร้อม ทั้งย่าน 6 เมตรและ 2 เมตร โดยเฉพาะ 2 เมตรนี่ต้องพร้อมใช้โหมดดิจิตอลที่เร็วๆ อย่าง FT8 หรือ FT4 เลย แล้วก็อย่าลืมจับตาดูลักษณะสัญญาณที่อาจจะเป็นการเชื่อมต่อแบบ STEP ซึ่งเป็นโบนัสพิเศษสุดๆของบ้านเราครับ ค่ะ และสุดท้ายนี้ การที่เราบันทึกข้อมูลการติดต่อหรือ QSO ของเรา โดยเฉพาะที่เป็นการติดต่อที่น่าสนใจผ่าน ETS แล้วก็แชร์ข้อมูลในกลุ่มเพื่อนๆ หรือผ่านทางสมาคมวิทยุสมัครเล่นแห่งประเทศไทย RAS หรือสถานีทดลองและปฏิบัติการอย่าง E20AS ข้อมูลเหล่านี้ก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่จะช่วยให้เราทุกคนเข้าใจเรื่องการแพร่กระจายคลื่นในภูมิภาคของเราได้ดีขึ้น และอาจจะนำไปสู่การพัฒนาเครื่องมือ หรือวิธีการพยากรณ์ที่ดีขึ้นได้ในอนาคตด้วยค่ะ ถูกต้องเลยครับ
และผมขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนให้คิดกันต่อนะครับว่า การที่เราพยายามทำความเข้าใจปรากฏการณ์ที่มองไม่เห็นจับต้องก็ไม่ได้ และเกิดขึ้นเพียงชั่วครู่บนท้องฟ้าอย่าง sporadic E โดยเฉพาะการที่เราค้นพบข้อมูลสำคัญอย่างช่วงเวลาพีคตอนพระอาทิตย์ตกดินสำหรับประเทศไทยเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้าง เกี่ยวกับความเชื่อมโยงที่ซับซ้อนและซ่อนเร้นอยู่ในชั้นบรรยากาศโลกของเรา แล้วมันท้าทายข้อจำกัดเรื่องระยะทางในการสื่อสารที่เราคุ้นเคยกันอยู่ทุกวันได้อย่างไรบ้าง หรือว่านอกเหนือจากช่วงพระอาทิตย์ตกที่ข้อมูลมันชี้ชัดแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงอื่นๆที่เกิดขึ้นในบรรยากาศตลอดทั้งวัน มันอาจจะยังซ่อนศักยภาพหรือรูปแบบการสื่อสารพิเศษอื่นๆที่เรายังไม่เคยค้นพบหรืออาจจะยังไม่ได้ให้ความสนใจมันมากพอหรือเปล่าครับ